ผมพี่โอมนะครับเป็นหัวหน้าคณะกรรมการการแข่งขันของโรบอทเกมนะครับในรายการ FLL ปี 2013 นะครับซึ่งในปี 2013 นี้นะครับจะมีธีมก็คือ Nature Fully นะครับก็เป็นการทำภารกิจเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาตินะครับครับในส่วนแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือส่วนของพื้นที่ฐานนะครับในพื้นที่ฐานนะครับจะมีแบบจำลองภารกิจวางอยู่ด้วยกัน4อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็จะเป็นขวดน้ำนะครับอย่างที่2จะเป็นถุงเมล็ดพันธุ์พืชนะครับอย่างที่3จะเป็นเด็กนะครับอย่างที่4จะเป็นสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2ชิ้นนะครับทั้งหมดในพื้นที่ฐานนะครับคือสามารถวางในรูปแบบไหนก็ได้นะครับวางในรูปแบบไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวางจัดเรียงแต่ขอให้มีครบทั้งหมด4อย่างนะครับครับจากในส่วนแรกที่พูดถึงพื้นที่ฐานไปแล้วครับส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับวางรถบรรทุกครับจะหันหน้ารถบรรทุกไปตามลูกศรที่อยู่บนภารกิจของเรานะครับสนามของเราส่วนในรถบรรทุกนะครับจะมีแบบจำลองภารกิจของเราอีก4อย่างด้วยกันครับอย่างแรกก็คือขวดน้ำนะครับอย่างที่2จะเป็นแกลลอนน้ำมันครับอย่างที่3จะเป็นยาส่วนอย่างที่4จะเป็นขนมปังครับแบบจำลองทั้ง4อย่างนะครับก็จะใส่ไว้ในท้ายของรถบรรทุกนะครับเรียงตามนี้เลยครับเรียงตามที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็วางลงบนสนามของเราตามรูปแบบนี้ครับครับในอันต่อไปก็จะเป็นส่วนของรถพยาบาลนะครับรถพยาบาลก็จะเหมือนกับรถบรรทุกเลยก็คือมีสัญลักษณ์ตำแหน่งที่วางพร้อมด้วยลูกศรบอกว่าหน้ารถพยาบาลหันไปทางไหนนะครับก็วางตามตำแหน่งนี้เลยครับครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นแบบจำลองภารกิจสึนามินะครับซึ่งจะมีส่วนประกอบก็คือ1ฐานปล่อยสึนามินะครับ1ชิ้นส่วนที่2ก็จะเป็นคลื่นนะครับมีทั้งหมด3ชิ้นครับในการติดตั้งฐานปล่อยสึนามินะครับก็จะมีวางบนสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ก็จะมีจุดที่ให้ติดดัวล็อกทั้งหมด5จุดนะครับเสร็จแล้วก็วางลงไปตามแบบนี้นะครับส่วนในการวางคลื่นนะครับคลื่นทั้ง3ชิ้นจะมีส่วนของด้านหน้าและด้านหลังครับจะไม่เหมือนกันนะครับก็ให้หันไปในทางเดียวกันนะครับครับวางนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมในส่วนต่อไปนะครับต่อจากภารกิจสึนามินะครับก็จะเป็นภารกิจสิ่งกีดขวางนะครับภารกิจสิ่งกีดขวางนี้จะประกอบด้วยกัน4อย่างด้วยกันเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นแบบจำลองของแม่น้ำนะครับแบบจำลองของแม่น้ำนะครับตามกติกาอัปเดตนะครับสามารถให้ติดดูอล็อกในจุดของข้อต่อได้เพิ่มนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับตามจุดที่ชี้นะครับแล้วก็วางบนกรอบสัญลักษณ์ที่มีให้ไว้ในสนามนะครับกดให้แน่นนะครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของถังน้ำนะครับถังน้ำก็บนสนามก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับเป็นรูปของถังน้ำมีน้ำอยู่ข้างในเป็นสีฟ้าๆนะครับวางตามแบบนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอุปสรรคนะครับอุปสรรคตัวนี้จะมีการติดล้อล็อกนะครับ2ตัวนะครับวางตามรูปแบบครับส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของสิ่งกีดขวางนะครับที่เป็นแบบจำลองของต้นไม้ล้มนะครับต้นไม้ล้มก็จะมีเนี่ยครับเป็นตัวของต้นไม้สามารถถอดออกมาได้นะครับวางตามแบบนี้เลยนะครับใช้ดัวล็อกติดเหมือนกันนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะมีอุปสรรคอีก1อันนะครับใช้ดัวล็อกติดเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นภารกิจเพื่อให้หุ่นยนต์ที่มาวิ่งทำภารกิจนะครับทำภารกิจได้ยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นวิทยุนะครับ1ชิ้นวางตามสัญลักษณ์ได้เลยครับต่อมาก็เป็นสิ่งกีดขวางอีก1แบบนะครับอีก1แบบตัวนี้ก็จะเป็นเศษซากปรักหักพังของบ้านนะครับวางตามรูปแบบไล่มาตามลำดับเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นวิทยุสื่อสาร2ทางนะครับตัวนี้ใช้วางไม่มีดัวล็อกนะครับต่อไปจะเป็นอุปสรรคนะครับด่านอุปสรรคอีกอันนึงใช้ดัวล็อกนะครับ
จะสังเกตว่าอุปสรรคทุกอันจะใช้ดัวล็อก2 อันติดตลอดนะครับในส่วนต่อไปเป็นแบบจำลองสิ่งกีดขวางอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นซากปรักหักพังของตึกนะครับ ติดตามรูปแบบนี้ได้เลยครับส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของแบบจำลองเล็กๆตรงนี้ครับเป็นแบบจำลองของเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟจะมีสัญลักษณ์การวางก็คือจะสังเกตได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนไว้เป็นรูปคล้ายๆล้อครับสามารถวางตามรูปแบบนี้ได้เลยครับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของตัวนี้นะครับก็จะเป็นผู้หญิงครับวางในสัญลักษณ์ของสนามจะเขียนบอกไว้ว่าเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับก็คือจะเป็นสีเสื้อกับกางเกงนะครับวางตามรูปแบบนี้เลยครับครับในภารกิจต่อไปนะครับจะเป็นการติดตั้งแบบจำลองเครื่องบินขนส่งนะครับซึ่งแบบจำลองเครื่องบินขนส่งจะมีด้วยกันอย่างที่เห็นครับอันแรกก็คือฐานปล่อยเครื่องบินครับก็คืออันที่น้องๆต่อกันนั่นแหละนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นเครื่องบินขนส่งครับส่วนที่3ก็จะเป็นฐานลูกรอบปรับความตึงเชือกครับสิ่งแรกที่เราจะติดตั้งเลยก็คือฐานปล่อยเครื่องบินขนส่งนะครับซึ่งเราจะวัดความยาวจากฝั่งตะวันตกของสนามนะครับมาจนถึงฐานปล่อยนะครับที่ 1,435 มิลลิเมตรเป๊ะเลยนะครับ 1,435 มิลลิเมตรนะครับเมื่อเราวัดความยาวมาจนถึงที่เราจะติดตั้งแล้วเราใช้รั้วล้อมนะครับติดด้านข้างของสนามนะครับด้านข้างของสนามและด้านข้างของตัวฐานปล่อยนะครับด้านบนห้ามนะครับตามกติกาแล้วด้านบนห้ามติดรั้วล้อมเด็ดขาดนะครับมันจะมีผลกับความสูงของฐานปล่อยนะครับอันนี้เราก็เมื่อติดรั้วล้อมเรียบร้อยแล้วก็กดฐานเข้าไปนะครับโอเคในส่วนที่2เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งฐานลูกรอบครับปรับความตึงเชือกนะครับฐานลูกรอบปรับความตึงเชือกครับเราจะติดตั้งไว้ที่ขอบของสนามทางฝั่งด้านชิดด้านเหนือครับฝั่งตะวันตกนะครับเราจะติดรั้วล็อกไว้ตามแบบนี้นะครับด้านบนของสนามนะครับกดให้แน่นนะครับเพราะในแบบจำลองนี้ต้องใช้ความตึงของเชือกจะมีแรงดึงนิดนึงครับต้องพยายามติดให้แน่นนะครับต่อไปจะเป็นการติดตั้งเครื่องบินเข้ากับฐานปล่อยนะครับโดยการใช้เชือกครับร้อยนะครับร้อยเข้าไปในลูกล้อครับในลูกรอบนะครับของตัวเครื่องบินนะครับแล้วก็เอามาเกี่ยวกับฐานปล่อยเครื่องบินทางด้านบนครับเกี่ยวกับฐานปล่อยเครื่องบินได้เลยครับตามแบบนี้นะครับต่อไปก็คือเรานำเครื่องบินนะครับมาติดตั้งกับฐานปล่อยเครื่องบินโดยใช้ฐานของเครื่องบินครับเป็นตัวเกี่ยวนะครับตามนี้นะครับต่อไปก็จะมาตั้งความตึงของเชือกนะครับให้พอดีนะครับตั้งความตึงของเชือกโดยการหมุนลูกรอบนะครับเราจะตั้งความตึงโดยการหมุนลูกรอบจะมีตัวล็อกนะครับตัวล็อกลูกรอบ1 ตัวดึงตัวล็อกออกก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยๆหมุนเชือกนะครับค่อยๆหมุนลูกรอบไปจนกว่าเชือกจะตึงนะครับเดี๋ยวจะเห็นที่สังเกตจากฐานปล่อยเครื่องบินนะครับสังเกตจากฐานปล่อยเครื่องบินพอเราหมุนเชือกไปเรื่อยๆปั๊บจะมีตุ้มถ่วงน้ำหนักด้านหลังจะยกขึ้นมาเห็นไหมครับส่วนนี้เราจะให้ประมาณนะครับประมาณขนานกับพื้นโลกไว้ก่อนขนานกับพื้นสนามนะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกลูกรอบไว้นะครับสิ่งต่อไปก็คือเราจะทำการทดลองปล่อยเครื่องบินนะครับว่าเครื่องบินของเราเนี่ยจะไปยังรันเวย์ได้ดีหรือเปล่านะครับโดยการเราต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าเส้นเชือกที่เราใส่ไว้นะครับตรงกับลูกรอบหรือเปล่านะครับเราจะมาลองกันแล้วครับน้องๆไปได้โอเคถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับผมเยี่ยมเลยโอเคครับในส่วนของภารกิจต่อไปนะครับก็คือการติดตั้งแบบจำลองของป้ายอพยพนะครับและแบตเตอรี่นะครับในส่วนของป้ายอพยพนะครับเราจะติดรั้วล็อกที่ฐานของป้ายอพยพนะครับ4 จุดด้วยกันนะครับก็คือตามตำแหน่งนี้ครับและที่สนามก็คือ4 จุดจะมีสัญลักษณ์นะครับกรอบสี่เหลี่ยมของฐานป้ายอพยพอยู่นะครับติดด้านมุมทั้ง4 จุดนะครับโดยในการติดตั้งนะครับเราจะหันฐานที่ใช้สำหรับทำภารกิจนะครับตัวนี้
นะครับหันไปทางทิศตะวันตกของสนามนะครับแล้วก็กดลงไปดูล็อกให้แน่นนะครับครับลองเทสดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับลองเทสดูถือว่าโอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีรูปสัญลักษณ์บวกลบของขั้วแบตเตอรี่อยู่ที่ตัวสนามนะครับแล้วก็วางไปแบบนี้เลยครับโอเคครับถูกต้องครับในภารกิจต่อไปนะครับเราจะมาติดตั้งนะครับในส่วนของสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับจะมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับในฝั่งนี้นะครับการติดตั้งก็คือจัดเรียงสิ่งก่อสร้างสีเทานะครับ3ชิ้นในแนวตั้งนะครับโดยให้หน้าต่างนะครับอยู่ในฝั่งเดียวกันนะครับเสร็จแล้วที่พื้นสนามครับจะเห็นสัญลักษณ์อยู่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมสำหรับให้วางนะครับก็จะไปวางในสัญลักษณ์นี้เลยตรงกลางเส้นนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของภารกิจอาคารทดสอบแผ่นดินไหวนะครับอาคารทดสอบแผ่นดินไหวนะครับก็จะประกอบด้วยตัวอาคารเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างสีน้ำตาลนะครับจำนวน8ชิ้นนะครับแบ่งเป็นข้างละ4ชิ้นแล้วก็จะมีฐานนะครับฐานของตัวทดสอบแผ่นดินไหวนะครับอีก1ชุดนะครับผมวิธีการติดตั้งนะครับก็คือส่วนของสิ่งก่อสร้างสีน้ำตาลนะครับให้จัดเรียงในแนวตั้งเหมือนกันนะครับข้างละ4ชิ้นนะครับโดยให้หน้าต่างเรียงไปทางเดียวกันนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับหน้าต่างเรียงไปทางเดียวกันต่อมานะครับในส่วนของฐานอาคารนะครับให้วางส่วนฐานของอาคารนะครับเข้าตามรูปนี้นะครับส่วนในของพื้นสนามนะครับจะมีสัญลักษณ์นะครับบอกจุดที่สำหรับวางฐานอาคารนะครับวางตามรูปแบบนี้นะครับแล้วก็นำสิ่งก่อสร้างสีน้ำตาลนะครับ4อันนะครับเอามาวางทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับ4อันอีก4อันมาฝั่งตะวันตกนะครับ4อันและในการติดตั้งนะครับในภารกิจตัวนี้ก็คือฝั่งทางด้านตะวันตกนะครับจะเป็นอาคารที่ทนแรงแผ่นดินไหวได้นะครับตัวฐานอาคารให้เลื่อนไว้ชิดทางด้านฝั่งเหนือของสนามนะครับชิดทางฝั่งเหนือเลยนะครับตัวนี้นะครับเลื่อนชิดมาทางฝั่งเหนือของสนามสุดเลยนะครับต่อไปอีกชิ้นหนึ่งครับก็จะเป็นแบบจำลองของถังน้ำมันนะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์นะครับถังน้ำมันอยู่ที่พื้นสนามอยู่แล้วนะครับวางตามนี้เลยครับเป็นอาเซตติ้งครับตรงนี้ง่ายเลยครับน้องๆครับต่อไปนะครับเป็นภารกิจความก้าวหน้านะครับภารกิจความก้าวหน้านะครับจะติดตั้งอย่างไรลองดูกันนะครับภารกิจการก้าวหน้านะครับจะติดตั้งตรงกึ่งกลางของสนามครับกึ่งกลางของสนามเลยโดยการวัดจากสนามนะครับความยาวของสนามทั้งหมดหาร2นะครับแล้วก็ติดตั้งตรงกลางเลยนะครับวิธีติดตั้งก็คือการใช้ดูอัลล็อกติดนะครับสังเกตจากฐานของภารกิจนะครับใช้ติดข้างละ4อันนะครับข้างละ4อันในการแข่งขันจริงนะครับจะมีการแข่งขัน2สนามพร้อมกันนะครับภารกิจนี้ก็จะครอบนะครับจะติดตั้งลงไปทั้ง2สนามนะครับคือจะอยู่ทางฝั่งสนามของทางผู้แข่งเอง1สนามครับกับทางผู้แข่งอีก1สนามแล้วครอบลงไปด้วยกันตรงกลางนะครับโอเคนะครับง่ายๆเลยตรงนี้ภารกิจต่อไปนะครับเป็นภารกิจการยกบ้านนะครับน้องๆอันนี้คือบ้านที่น้องๆต่อกันมานะครับจะสังเกตวิธีการติดตั้งนะครับจะติดดูอัลล็อกที่ฐานนะครับทั้ง4จุดด้านมุมนะครับและอีก4จุดที่สนามนะครับตามมุมนะครับจะมีสัญลักษณ์การติดตั้งบ้านครับติดตั้งตามนี้เลยนะครับหันขาที่ใช้สำหรับทำภารกิจนะครับไปทางฝั่งเหนือของสนามนะครับกดลงให้แน่นนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการทดสอบการยกบ้านนะครับว่าโอเคไหมโอเคนะครับนี่คือสมบูรณ์นะครับต่อไปนะครับเป็นการวางผู้ชายนะครับผู้ชายก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ที่สนามเป็นสีเขียวนะครับวางตามรูปแบบนี้เลยครับส่วนต่อไปก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับกับหมวกกันน็อกนะครับตัวนี้จะแยกชิ้นกันนะครับวิธีการติดตั้งก็คือใช้หมวกกันน็อกนะครับวางที่ขาตั้งมอเตอร์ไซค์นะครับเสร็จแล้วก็วางจะมีสัญลักษณ์การวางรถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับจับรถมอเตอร์ไซค์วางอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราตามมาตรงนี้นะครับ
ตรงนี้จะเป็นการติดตั้งในส่วนของบีชนะครับคือทะเลก็คือต้นไม้นะครับ คือสายไฟนะครับส่วนของกิ่งไม้นะครับ มีไฟฉายนะครับแล้วจะมีสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับก็คือหมากับแมวนะครับเราจะมาดูกันว่าติดตั้งยังไงนะครับในส่วนของต้นไม้นะครับจะมีด้านฐานนะครับเราจะใช้ดัวล็อกติด4ตัวเหมือนกันนะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับจะมีสัญลักษณ์ของการติดตั้งต้นไม้นะครับอยู่ที่พื้นสนามนะครับเราจะติดตั้งต้นไม้ในฝั่งที่ใช้สำหรับเสียบกิ่งไม้ครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับของสนามนะครับเช่นนี้นะครับวางอย่างนี้นะฮะกดลงไปให้แน่นนะครับเป็นอันโอเคนะครับลองเสียบกิ่งไม้เข้าไปนะครับตามรูปนะครับต่อไปจุดที่ใช้สำหรับวางสายไฟนะครับจะอยู่ข้างๆกับต้นไม้เลยนะครับมีสัญลักษณ์การวางอยู่ด้านหน้าต้นไม้นะครับวางในรูปแบบนี้เลยครับต่อไปนะครับในส่วนของไฟฉายนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของไฟฉายอยู่นะครับหันตามรูปเลยครับจะมีรูปอยู่ที่พื้นสนามนะครับหันหน้าของไฟฉายไปตามรูปนะครับต่อไปจะเป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับก็ด้านหลังของต้นไม้ฝั่งนี้ครับจะวางแมวนะครับตรงนี้นะครับและวางหมาตรงนี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆการติดตั้งสนาม FILB 2013ในทีมของ Nature Fury ง่ายไหมครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับแต่ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกติกาและการให้คะแนนนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามชมต่อไปได้เลยครับ